สวัสดีค่ะครูพิมพ์แห่ง Perfect English ค่ะคราวนี้มาถึง Irregular Verb Exercise ที่6แล้วนะคะสำหรับอันนี้นะคะก็มีทั้งหมด15คำเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันดีกว่านะคะใช้ชนชนแปลว่าส่องแสงนะคะ Hear Heard Heard แปลว่าได้ยินค่ะ Find Found Found แปลว่าพบค่ะ Shutshut shut แปลว่าปิดค่ะคำต่อไปนะคะ beat beat beaten แปลว่าตีค่ะ breed bred bred แปลว่าแพร่พันธุ์ค่ะ stick stuck stuck แปลว่าติดค่ะ lose lost lost แปลว่าทำหายค่ะ slit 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 แปลว่าเลื่อนค่ะlay laid laid แปลว่าจัดวางหรือกำหนดค่ะ spin spun spun แปลว่าหมุนค่ะ thrust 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 ตัวนี้ไม่เปลี่ยนรูปนะคะแปลว่าผลักนะคะคำที่13ค่ะ bite bit bitten แปลว่ากัดค่ะ swing swung swung แปลว่าแกว่งค่ะgrin growl growl แปลว่าบดนะคะนี่คือ15คำนะคะสังเกตง่ายๆคำว่า thrust ตัวนี้จะไม่เติม ed ไม่เติมอะไรเลยคงรูปเดิมนะคะ swing ก็จะเป็น swing สว่างสว่างนะคะเดี๋ยวเรามาลองทำพร้อมๆกันนะคะมาทำข้อที่1ด้วยกันเลยนะคะชายเปลี่ยนเป็นอะไรคะชายชนชนแปลว่าส่องแสงนะคะ hear heard heard แปลว่าได้ยินค่ะ find found found แปลว่าพบค่ะ4นะคะshut shut shut แปลว่าปิดค่ะ beat beat beaten แปลว่าตีค่ะ breed bled bred แปลว่าแพร่พันธุ์ค่ะ stick stuck stuck แปลว่าติดค่ะคำต่อไปนะคะคำที่8 lose lost lost แปลว่าทำหายค่ะ slit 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 แปลว่าเลื่อนค่ะ lay laid laid แปลว่าจัดวางหรือกำหนดนะคะ spin spun spunแปลว่าหมุนค่ะ12นะคะรูปเดิมเลยนะคะ thrust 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 แปลว่าผลักค่ะ bite bit bitten แปลว่ากัดค่ะ swing swung swung แปลว่าแกว่งค่ะคำต่อไปนะคะ green growl growl แปลว่าบดค่ะครบแล้วนะคะ15คำสำหรับ exercise ที่6คำกริยาที่ผันไม่ปกติค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย